ริ่มแล้วเนาะอ้าวตอนแรกก่อนที่จะสอนเรามาดูจับช่วยกันจับเล่นกันเนาะว้าก็จะดูเหมือนกันว่าครูทำอะไรทดลองเลย งานไป เล ขึ้ ย นไม่ใช่ จับเล่นหมดเลยตอนสอนสัมผัสสื่อกัน เป็นคลื่นนี่ค่ะเป็นเส้นแบบนี้ ด้านข้างก็มีนะลูกด้านข้างก็มี มันก็เป็นรูปขึ้นไปนะแบบนี้ลูกปิ้นขโมยไปข้างล่างได้อีกปิ้นนี้ เหมือนกันต่างกันยังไง อันนี้มันทีกว่าค่ะ เห็นไหมเยี่ยมเลย อันนี้เป็นนะไหน ต่างกั มัน นเหมือนกันแต่อันนี้มันมีขอบตั้งขึ้นแล้วเป็นไงอีกจำนวนลูกขึ้นเท่ากันไหมไม่ค่ะเนาะโอเคเนาะทีนี้คุณอูเริ่มได้แล้วเนาะทีนี้แบ่งกันลูกเนาะอันนี้อาจจะยังอันนั้นลูกนะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ประกอบการอธิบายเรื่องขององค์ประกอบของคลื่นองค์ประกอบของคลื่นหลังจากสิ่งที่เราพอรู้มาบ้างแล้วว่าคลื่นมันเกิดจากการรบกวนใช่ไหมแหล่งกำเนิดถูกรบกวนแล้วคลื่นมันก็ถ่ายโอนส่งพลังงานต่อกันไปใช่ไหมซึ่งมีการคลื่นตามขวางคลื่นตามยาวใช่ไหมซึ่งถ้าตอนนี้เราจะสนใจตรงคลื่นตามขวางเช่นคลื่นผิวน้ำใช้เป็นรูปแบบที่ใช้เป็นโมเดลที่อธิบายองค์ประกอบของคลื่นใช่ไหมเวลาเรากระเพื่อมผิวน้ำเป็นแนวมันก็จะเพิ่มขึ้นลงเป็นแนวไล่กันไปใช่ไหมตอนนี้ถ้าลูกจับตอนเนี้ยอันนี้ตรงระนาบเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นลูกคลื่นใช่ไหมค่ะทีนี้องค์ประกอบของคลื่นเนี่ยอันดับแรกที่เราต้องรู้จักก็คือสันคลื่นพอเดาได้ไหมว่าคือตรงไหนโอ้เก่งมากเลยสันคลื่นหาเจอแล้วยังอันจิลาข้างบนเนาะท้องคลื่นน้ำคลื่นโอเคกับข้างล่างนี่อันไหนสันคลื่นนี่ค่ะไม่กี่ลูกคลื่นนี่ก็อีกสันคลื่นหนึ่งใช่ไหมท้องคลื่นเป็นร่องตรงนี้ใช่ไหมทีนี้ถ้าลูกมาจับทีนี้เวลาลูกดูแผนภาพนูนส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาจะเอาภาพตัดขวางด้านนี้ตัดขวางอย่างเงี้ยภาพตัดขวางอย่างเงี้ยเอาไปซึ่งมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้มาเป็นอย่างนี้ถึงเวลาจับแผนภาพนูนเนี่ยตอนเราเรียนม.3 ก็มีมั้งม.ต้นเนาะก็จะมีลักษณะนี้นี่เราเขาเป็นภาพตัดขวางของคลื่นโอเคเนาะทีนี้มาดูตรงนี้จับตรงนี้อันนี้ลูกสังเกตว่ามีแนวเส้นเชือกระดับใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายเป็นตำแหน่งว่าถ้าหากว่าผิวน้ำไม่กระเพื่อมเลยมันก็อยู่ระดับเส้นเชือกตรงนี้เห็นไหมจากนั้นถ้ามันกระเพื่อมเราก็จะได้รูปแบบนี้รูปคลื่นอย่างเงี้ยโอเคใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้ถ้าขึ้นมาเคลื่อนที่มาอย่างที่ครูบอกนะไอ้ที่ขึ้นที่1มาถึงที่2มาถึงทีนี้ตรงนี้ที่ครูบอกว่าสันขึ้นทีนี้เราเมื่อกี้ครูบอกว่าเดิมขึ้นอยู่ตามแนวไหนนะอยู่ตามแนวเส้นเชือกตรงกลางนี้ใช่ไหมทีนี้นี่คือระดับเดิมของมันจากระดับน้ำปกติขึ้นไปจนถึงสูงสุดที่จริงก็เกิดการย้ายตำแหน่งหรือเกิดการกระจัดของโมเลกุลน้ำขึ้นมามันกระเพื่อมมันย้ายตำแหน่งจากระดับปกติจนถึงตำแหน่งสูงสุดเราเรียกว่าแอมพลิจูดถ้าเป็นการกระจัดจากระดับธรรมดาขึ้นถึงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็เป็นการกระจัดธรรมดาการย้ายตำแหน่งธรรมดาแต่ถ้าใช้คำว่าการกระจัดเป็นสูงสุดหรือแอมพลิจูดก็คือการกระจัดที่มากที่สุดซึ่งแน่นอนมันก็จะมี2ที่เพราะว่าจากระดับเดิมมากที่สุดก็คือตอนที่มันไปถึงสันคลื่นอีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็นตอนไหนระดับเดิมปกติไปลงไปต่ำสุดเป็นการกระจัดก็สูงสุดหรือต่ำสุดนั่นเองจากปกติถึงสันคลื่นจากปกติถึงท้องคลื่นต่ำสุดถูกต้องอันนี้คือแอมพลิจูดที่จริงม.ต้นเราก็เคยได้ยินเนาะ
คับคล้ายคับคาตอนนึงนะทีนี้ต่อไปตกลง amplitude รู้เรื่องอันที่สองก็จะมีศัพท์คำว่าความยาวคลื่น ความยาว คลื่นความยาวคลื่นก็คือที่จริงก็คือความยาวของ1ลูกคลื่นนั่นเอง ค่ะ ความยาวของ1ลูกคลื่นนั่นเองนี่คำว่า1ลูกคลื่นคือยังไงถ้าลูกดูอันล่างนะลูกอันล่างนี่มี1ลูกคลื่นเอามาจับได้1ลูกคลื่นมันประกอบด้วยอะไรมันก็ประกอบด้วยส่วนที่มันกระเพื่อมขึ้นกับส่วนที่มันกระเพื่อมลงเห็นไหม ค่ะ เห็นไหมอันนี้คือฝั่งนี้คือกระเพื่อมลงฝั่งนี้คือกระเพื่อมขึ้นใช่ไหม ค่ะ เห็นไหมพูดถึงว่าปกติ ค่ะ ทั้งหมดนี่แหละถึงว่าทั้งหมดนี่เลยนะต้องจากปลายถึงปลายนี่ถึงว่า1ลูกคลื่นนี่คือ1ลูกคลื่น ค่ะ ทีนี้พอลูกเรือมาบนนี่มีกี่ลูกคลื่น 2 2ลูกคลื่นเนาะนี่ไอ้เจ้าคลื่นสามเหลี่ยมของกลวนเมื่อกี้อันนี้มีกี่ลูกคลื่น 1 2 3 ครบไหมครบ3ลูกคลื่นไหมลองจับด้านข้างไว้ตรงนี้ข้างล่างลูกจับด้านข้างง่ายกว่าเนาะด้านข้างหมายถึงข้างฝั่งนี้ข้างฝั่งนี้โอเคจับมันก็ได้แล้วเดี๋ยว3ลูกคลื่นใช่ไหม ค่ะ ลองไล่กันจิลาย่าให้ครูซิตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นของคลื่นขึ้นมาเป็น3คลื่นลงไปครบ1ลูกคลื่นตรงนี้ต่อไปอีก1ลูกคลื่นอีก1ลูกคลื่นนี่คำว่าแลมด้าหรือความยาวคลื่นเราเรียกเป็นตัวย่อเป็นตัวแลมด้าหรือความยาวคลื่นก็คือความยาวของ1ลูกคลื่นความยาวของ1ลูกคลื่น ค่ะ เป็น1ลูกคลื่นมันจะวัดจากไหนถึงไหนก็ได้โดยความเป็นจริงคือเราวัดจากตรงนี้เอามาจับกันเลย2คนกันจากตรงนี้ไล่ไปจนถึงตรงนี้ แต่ความยาวนี่เราวัดตามแนวนี่นะลูกวัดในแนวตรงนะจากไปตรงนี้ถึงตรงนี้คือ1ลูกคลื่นหรือ1ความยาวคลื่นนั่นเอง1ความยาวคลื่นแต่ลูกก็คงบอกครูถ้าอย่างนั้นโดยความเป็นจริงสันขึ้นที่1กับสันขึ้นที่2มันก็ต้องห่างไปไงเท่ากับตรงนี้เท่ากันไหมเท่าไม่เท่านะเพราะเราบอกว่าตรงนี้คือ1ลูกคลื่น2ลูกคลื่นแล้วครูถามว่าสันขึ้นถึงสันขึ้นกับตรงเนี้ยจากนี่ต่ำสุดระดับปกติตรงนี้ระดับปกติตรงนี้กับสูงสุดตรงนี้ถึงสูงตรงนี้เท่ากันไหมเท่ากันเพราะคำว่าความยาวคลื่นลูกจะดูจากตรงไหนก็ได้ที่ส่วนที่มันคล้ายๆว่ามันซ้ำกันเหมือนกันตรงกันระหว่างลูกคลื่นถัดกัน ค่ะ ถ้าสูงก็สูงทั้งคู่ ถ้าต่ำก็ ต่ำก็ต่ำทั้งคู่ อันนี้คือความยาวคลื่นวัดจากไหนก็ได้ แต่ถามว่าตรงไหนที่มันสังเกตง่ายที่สุด ตรง ก็น่าจะเป็นฮะ ตรงสันขึ้น ตรงสันคลื่นเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงความยาวคลื่นนะคนส่วนใหญ่เขาก็จะวัดจากสันคลื่นถึงสันคลื่นนี่คือความยาวคลื่น ค่ะ ศัพท์คำถัดไปอีกนี่คือความยาวคลื่นศัพท์คำไปอีกก็คือความถี่ของคลื่น ความถี่ ได้ยินเนอกความถี่ของคลื่นความถี่ของคลื่นถ้าพูดง่ายๆก็คือจำนวนลูกคลื่นใน1หน่วยเวลา โอ้ย จำนวนลูกคลื่นใน1หน่วยเวลาถ้าพูดภาษาง่ายๆกันอีก1วินาทีมีกี่ลูกคลื่นนั่นเอง ค่ะ 1วินาทีมีกี่ลูกคลื่นถ้าสมมติว่าใน1วินาทีมันมีคลื่นเคลื่อนที่จากจุดเนี้ยนะสมมติตรงนี้คือจุดที่เราสังเกตมันมีคลื่นไปปื๊ดหมดพอดีครบ3ลูกคลื่น ค่ะ งั้น1วินาทีมาได้อยู่3ลูกคลื่นก็มี3ความถี่เป็น3เฮิร์ตซ์เขาเรียกว่า3เฮิร์ตซ์หน่วยของความถี่เรียกว่าเฮิร์ตซ์ก็คือจำนวนลูกคลื่นต่อ1หน่วยเวลา1หน่วยเวลาก็คือ1วินาทีในระบบ SI ระบบหน่วย SI นั่นก็คือความถี่ก็คือจำนวนลูกคลื่นใน1หน่วยเวลาเนาะต่อไปก็มีอีกคำหนึ่งคือคำว่าคาบหรือ period คาบจริงๆในความหมายทั่วไปคาบก็คือเวลาที่มันครบรอบใช่ไหมเราเรียนหนังสือ1คาบโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นกี่นาทียุพราช50 นาทีนะอันนี้คือ1คาบเนาะเวลาที่ครบรอบ1รอบก็คือได้เวลาเปลี่ยนห้องเรียนเป็นหลับห้องใหม่ต่อ ทีนี้นะลูกทีนี้เหมือนกันลูกถ้า
มันเคลื่อนที่1 ลูกคลื่นใช้เวลาเท่าไหร่ อันนั้นแหละคือคาบของมัน1 ลูกคลื่นคาบก็คือเวลาที่ใช้เคลื่อนที่1 ลูกคลื่นที่จริง2 อันนี้มันก็จะกลับกันจะคาบกับความถี่มันจะกลับกันเห็นไหมข้อ1มันคือจำนวนลูกคลื่นใน1 หน่วยเวลามีกี่ลูกคลื่นใน1 วินาทีใช่ไหมส่วนคาบมันกลายเป็นว่าเวลาเท่าไหร่ได้1 ลูกคลื่นมันก็จะกลับกันเพราะฉะนั้นเลขเขียนสูตรมันก็จะกลับกัน ค่ะแล้วเราก็ขับกันเลย ใช่มันก็จะกลับกันอันนี้ที่ย้อนกลับมาอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะอันนี้ถ้า1 วินาทีเกิดขึ้นอย่างนี้อันบนก็จะมีความถี่เท่าไหร่2 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมตอนนี้มันมี2 ลูกคลื่นแต่ถ้าเป็นอันล่างใช่ไหมอันอยู่ข้างล่างส่วนที่คุณทำข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นมีแค่1 ลูกคลื่นใน1 วินาทีอันนี้ก็จะเป็น1 เฮิร์ตซ์อันนี้คือองค์ประกอบของคลื่น อันไหนคือ1 เฮิร์ตซ์เหรอคะ 1คือลูกคลื่นไงลูกลูกคลื่นแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเริ่มจับเวลาคลื่นใหม่มีได้แค่ลูกคลื่นเดียวอย่างนี้ก็คือ1 ลูกคลื่นใน1 วินาทีก็เรียกว่า1 เฮิร์ตซ์แต่ถ้าเกิดว่าใน1 วินาทีมาอยู่2 ลูกคลื่นอย่างนี้ก็เรียกว่า2 เฮิร์ตซ์นี่คือความถี่นี่เป็นเฮิร์ตซ์ได้แล้วลูกเนาะที่จริงยังมีศัพท์อีกเยอะในอุปกรณ์นี้เนาะเยอะเลยอันเดียวอันสุดท้ายหน้าคลื่นหน้าคลื่นเวฟฟรอนต์ภาษาอังกฤษเนาะหน้าคลื่นหน้าคลื่นอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจยากนิดนึงแต่ก็เป็นคำที่ครูถือว่ายังไงเดี๋ยวเธอก็เรียนเอาลูกเนาะอันนี้หน้าคลื่นคือยังไงคือหน้าคลื่นก็คือจุดบนหน้าคือจุดบนคลื่นที่มันเหมือนกันเช่นสูงสุดเหมือนกันหมดเลยในคลื่นลูกเดียวกันอันนี้คือหน้าคลื่นหรือถ้าลูกไม่สนใจนะสันคลื่นลูกสนใจท้องคลื่นก็ได้เพราะมันคือคลื่นลูกเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคลื่นอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคลื่นด้านหน้าคลื่นมันแผ่ไปเป็นด้านหน้าอันนี้หน้าคลื่นของมันก็จะเป็นแนวอะไรก็แนวเส้นตรงใช่ไหมเพราะจุดสูงสุดของมันเนี่ยมันอยู่ตามแนวอะไรเส้นตรงอันนี้เขาเรียกว่าคลื่นหน้าเส้นตรงแต่ทีนี้เอาก้อนหินขว้างน้ำลงไปจ๋อมแผ่ออกมาเป็นอะไรวงกลมใหญ่ขึ้นสันขึ้นของมันก็เป็นรูปอะไรวงกลมใช่ไหมโตขึ้นเรื่อยๆนั้นหน้าขึ้นก็เป็นรูปอะไรวงกลมก็เป็นหน้าขึ้นก็เป็นเส้นรอบวงกลมอันนี้คือคลื่นที่แผ่ออกไปในลักษณะของ2 มิติถ้าจะยากขึ้นอีกนิดนึงสุดท้ายคลื่นที่มันแผ่3 มิติที่ผมพูดถึงพวกคลื่นแสงคลื่นเสียงเนาะเอาอย่างคลื่นเสียงกันแล้วกันที่บอกว่าเวลามันสั่นเป็นช่วงอัดช่วงขยายเมื่อกี้เราพูดถึงสปริงใช่ไหมลูกมันขึ้นที่แค่1 มิติใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเสียงจริงๆเนี่ยเวลามันสั่นเนี่ยมันมีช่วงอัดช่วงขยายเนี่ยแผ่ออกจากจุดศูนย์กลางแล้วมันก็ออกไปทุกที่ทางเป็นหน้าคลื่นของมันก็จะเป็นผิวทรงกลมที่โตขึ้นเรื่อยๆตอนแรกเป็นลูกอะไรดีลูกปิงปองกลายเป็นลูกกอล์ฟลูกอะไรอีกลูกเทนนิสลูกฟุตบอลลูกบาสอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือหน้าคลื่นมันก็จะออกมาตามแนวลูกรัศมีของทรงกลมทีนี้ถ้าพูดถึงทิศทางอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายก็คือหลายสุดท้ายนะอาจารย์ก็คือหน้าคลื่นกับทิศที่คลื่นเคลื่อนที่น่ะมันจะตั้งฉากกันเอาอันนี้ลูกดูจ้าเอาสุดท้ายละลูกดูที่ข้างบนครัวอะไรวางไว้ครัวปากกาวางไว้ถือว่านี้คือแนวทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นสังเกตไหมอันนี้คือคลื่นเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาสมมติอย่างเงี้ยแต่หน้าคลื่นอยู่แนวนี้ใช่ไหมลูกมันเป็นไงกันมันตั้งฉากกันอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่าทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นกับหน้าคลื่นน่ะมันจะตั้งฉากกันทีนี้เวลาครูพูดถึงวงกลมครูพูดถึงคลื่นวงกลมหน้าคลื่นเมื่อกี้เป็นเส้นรอบวงที่เป็นไงลูกโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมหน้าคลื่นอยู่ตรงเส้นรอบวงส่วนทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นก็จากจุดศูนย์กลางก็ออกไปตามแนวอะไรลูกแนวรัศมีใช่ไหมมันออกจากจุดที่ขว้างก้อนหินลงไปแล้วคลื่นมันก็โตขึ้นจากจุดศูนย์กลางใช่ไหมหน้าคลื่นเป็นวงกลมที่โตออก
ทิศกลางที่ก็อยู่ตามแนวเส้นรัศมี ค่ะ ซึ่งเราถือว่ารัศมีกับเส้นระวงมันตั้งฉากกัน เราถือว่ามันตั้งฉากกัน ค่ะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของคลื่นโอเคนะลูกจบ แนว มีอะไรสงสัยไหมเอ่ยลองถาม โอ้ย ไม่สงสัย ไม่มีค่ะ ไม่สงสัย